วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูขนมไทยชาววังอีกแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้จะแปลกนิดนึงตรงที่ว่าเราจะทำเป็นเมนูฝอยทองใบเตยค่ะส่วนมากที่เราเห็นตามท้องตลาดก็จะเป็นฝอยทองที่เป็นสีเหลืองนะคะแต่วันนี้เราจะมาในกลิ่นสีเขียวค่ะรสชาติและสีสันของมันจะดูน่ารับประทานมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูฝอยทองใบเตยนะคะก็จะมีไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดค่ะแล้วก็จะเป็นใบเตยนะคะใบเตยจะมีเป็น2ส่วนค่ะเป็นส่วนที่จะใช้ผสมกับไข่แดงแล้วก็เป็นส่วนที่ใช้ต้มกับน้ำเชื่อมค่ะน้ำตาลน้ำเปล่าและกลิ่นมะลิค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูฝอยทองใบเตยกันเลยค่ะเริ่มจากการตอกไข่ก่อนนะคะตอกจนไข่หมดนะคะพยายามอย่าให้ไข่แดงแตกเราจะใส่ไข่เป็ดลงไปด้วยนะคะเพื่อให้ตัวเส้นฝอยทองเนี่ยมันมีความแข็งขึ้นนิดนึงมันเวลาเราเอาไปโรยเนี่ยมันจะได้ไม่ขาดง่ายค่ะจริงๆจะใส่ไข่เป็ดเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะแต่อันนี้เราทำฝอยทองใบเตยด้วยความที่ไข่เป็ดเนี่ยมันสีค่อนข้างจะจัดนะคะถ้าเราผสมกับใบเตยเนี่ยมันจะไปกลบสีของใบเตยนะคะตอนต่อนะคะเราก็จะเหลือไข่น้ำค้างไว้อย่างนี้นะคะเพื่อที่ว่าจะให้ตัวฝอยทองเนี่ยเวลาเราโรยเนี่ยมันจะโรยได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วก็เป็นเส้นสวยนะคะพอเราตอกไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอามากรองกันนะคะเราจะใช้แต่ไข่แดงค่ะล้างมือให้สะอาดนะคะแล้วก็เอาเมือกขาวๆเนี่ยค่ะออกค่อยๆทำอย่างเบามือนะคะเดี๋ยวไข่แดงมันจะแตกทำไปเรื่อยๆจนหมดนะคะตอนนี้นันก็แยกไข่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวนันจะมาเอาตัวน้ำค้างไข่ที่เราแยกเอาไว้นะคะเอาไปผสมกับตัวไข่แดงแล้วก็จะกรองออกมาค่ะใส่น้ำค้างไข่ลงไปค่ะแล้วก็เอาช้อนคนให้ตัวไข่แตกตัวนิดนึงค่ะให้มันเข้ากันเวลาเราบีบมันจะได้กรองได้ง่ายขึ้นเสร็จแล้วเราก็บีบเลยค่ะรวบขึ้นมาอย่างนี้ค่ะแล้วก็หมุนเราจะไม่ขยำตรงกลางนะคะจะค่อยๆหมุนแบบนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะขั้นตอนต่อมาของการทำฝอยทองใบเตยนะคะเราก็จะมาปั่นใบเตยกับตัวไข่ที่เมื่อกี้เรากรองเอาไว้แล้วนะคะใส่ไข่แค่ครึ่งเดียวค่ะแล้วก็ปั่นเลยค่ะตอนนี้นะคะตัวใบเตยก็ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปกรองกันค่ะพอปั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามากรองกันค่ะเราจะกรองประมาณ2 รอบนะคะเพื่อให้ได้น้ำเยอะที่สุด
ศษจะได้ไม่ผสมลงไปในไข่ค่ะเราจะมากรองรอบที่2ด้วยผ้าขาวบางกันนะคะเราจะกรองใส่ในส่วนไข่แดงที่เหลือค่ะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็รวบผ้าขึ้นมานะคะแล้วก็บิดค่ะบิดจากบนลงล่างนะคะพอหมดแล้วนะคะเราก็จะผสมให้เข้ากันค่ะเสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการทำตัวฝอยทองนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำส่วนเมนูน้ำเชื่อมนะคะที่เอาไว้ต้มนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะจริงๆแล้วนะคะน้ำเปล่าที่เราใช้เนี่ยอาจจะเป็นน้ำลอยดอกมะลินะคะแต่ว่าปกติสมัยนี้นะคะน้ำลอยดอกมะลิเนี่ยในมะลิมันจะมีสารเคมีเราจะเลือกเป็นกลิ่นมะลิแทนนะคะแล้วก็เป็นใบเตยนะคะเพิ่มความหอมค่ะเราจะต้มจนเดือดนะคะเดี๋ยวเรารอจนน้ำเดือดนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็น้ำเดือดแล้วนั้นก็เอาใบเตยออกนะคะแล้วก็ลดไฟให้เหลือเป็นน้ำปุดๆตรงกลางนะคะให้เหมือนน้ำพุนะคะแล้วเราก็จะมาเริ่มโรยฝอยทองกันค่ะฝอยทองใบเตยก็เอามือนะคะอุดรูเอาไว้ค่ะตัวกระบวยแล้วก็ใส่ลงไปค่ะตัวไข่แดงที่ผสมใบเตยเอาไว้แล้วแล้วก็เริ่มวนค่ะวนประมาณ30-40 รอบนะคะแล้วแต่ว่าใครชอบแพรใหญ่แพรเล็กนะคะพยายามวนให้ไม่ช้าไม่เร็วเกินไปนะคะพอเริ่มสุกแล้วนะคะก็เอาไม้ดันค่ะปึ๊บอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็สะบัดในน้ำเชื่อมประมาณ 3-4 รอบค่ะเสร็จแล้วก็เอาขึ้นเลยค่ะเราก็จะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะจนไข่แดงของเราหมดค่ะเราจะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูฝอยทองใบเตยค่ะเป็นเมนูขนมไทยนะคะที่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครทำนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามดูนะคะสามารถไปดูสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ